ในโปรแกรม Clipstudio ครับผมใช้บลัชหลักๆนะครับก็จะมี Airbrush นะครับแล้วก็ใช้ Soft Brush ตัวที่ใช้อยู่เนี่ยเรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับครอบคลุมการใช้งานของผมส่วนมากเนี่ยผมก็จะปรับตรงที่ฟังก์ชันนะครับ Harness พอเรากดเข้าไปอันแรกเนี่ยบลัชของเราก็จะฟุ้งนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยลองสังเกตดูความแตกต่างของมันนะครับเขาก็จะมีเซตไว้ให้เราอยู่1 2 3 4 5ระดับนะครับเราก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือ brush intensity นะครับจะคล้าย opacity ในของ Photoshop ลองดู brush intensity 100% นะครับลองครึ่งหนึ่งดูลองปิดสังเกตว่าจะระบายไม่ค่อยออกเลยนี่นะครับก็จะใช้อยู่แค่ตรงปรับรูปทรงของหัวว่าให้มันฟุ้งมากหรือว่าจะลักษณะแบบแข็งๆไปเลยแล้วก็มาปรับจูนตรง brush intensity อีกทีหนึ่ง
to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong. I can't think right. I love the bird below. You tell myself that this is the last time. It's wrong. I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew the truth. I hurt myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth. Oh no, I'm on the ground. I know the truth. I'm shaking now, 'cause you say those things, then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down.